ไปเบิ่งข่าวแรกกันซะก่อนครับไปเบิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เชิญสิ่งของพระราชทานไปซอยเหลือผู้ประสบวาตภัยจากพายุฤดูร้อนที่พัดถล่มในพื้นที่อำเภอบ้านแฮดซึ่งมีบ้านเรือนเสียหายกว่า20หลังคาเรือนไปเบิ่งภาพข่าวกันครับวันที่19กุมภาพันธ์2562ครับนายสมศักดิ์จังตระกุลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นประธานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดขอนแก่นได้เชิญสิ่งของพระราชทานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทรเทพยวรางกูลเอาไปมอบให้กับผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่บ้านขอนสักตำบลหนองแซงอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นหลังจากได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นในช่วงตอนแรกของวันที่17กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นเหตุให้บ้านเรือนของประชาชนเสียหายจำนวน23หลังโดยเสียหายบางส่วนจำนวน22หลังและก็เสียหายทั้งหลังเนี่ยจำนวน1หลังครับค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะคะก็ได้มีการกล่าวว่าจากการสำรวจความเสียหายบ้านเรือนของประชาชนนะคะที่เกิดจากพายุฤดูร้อนนั่นเองนะคะที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่17กุมภาพันธ์2562นะคะโดยสำนักงานป้องกันสาธารณภัยนะคะจังหวัดขอนแก่นเนี่ยก็พบว่าในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยมีอยู่6หมู่บ้านแล้วก็ใน5หมู่บ้านเนี่ยที่ได้รับผลกระทบนะคะก็ประกอบไปด้วยอำเภอสีชมพูเวียงเกาเวียงใหม่แล้วก็มันจาคีรีแล้วก็สุดท้ายก็คืออำเภอบ้านแฮดนั่นเองนะคะซึ่งมีบ้านเรือนประชาชนเนี่ยที่ได้รับความเสียหายมากที่สุดเลยนะคะโดยทางจังหวัดเนี่ยจะดำเนินการช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยนะคะกรณีที่อาศัยได้รับความเสียหายเนี่ยจะได้รับค่าวัสดุซ่อมแซมหรือก่อสร้างเท่าที่จ่ายจริงเลยนะคะหลังละไม่เกิน 33,000 บาทนั่นเองค่ะส่วนยุงข้าวเนี่ยโรงเรือนนะคะสำหรับเก็บพืชผลแล้วก็คอกสัตว์เนี่ยที่ได้รับความเสียหายเนี่ยจะได้รับค่าซ่อมแซมเท่าที่จ่ายจริงครอบครัวละไม่เกิน 5,000 บาทนั่นเองค่ะครับก็เป็นการเข้าไปเยียวยานะครับผู้ที่ประสบวาตภัยซึ่งทางพระเจ้าอยู่หัวรอ10นะครับท่านก็ทรงพระราชทานสิ่งของเอามาซอยเหลือชาวบ้านพร้อมนะครับก็นำโดยผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นแต่มีการนำเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้กับผู้ประสบวาตภัยนี่เป็นการซอยเหลือชาวบ้านนะครับในเบื้องต้นก็คือเอาสิ่งของไปมอบให้แต่ว่าการสร้างหรือว่าปรับปรุงบ้านเนี่ยก็ต้องมีการดำเนินการต่อไปนะครับตามที่บอกไปนะครับก็สิมีงบของแต่ละบ้านอยู่แล้วแต่ละบ้านให้นะคะครับ